ครับแมวออกลูกครับออกตอนไหนก็บ่ฮู้ดอกว่าก็ไม่เห็นนี่แหละวันนี้วันที่12นะ12ประมาณ3 ทุ่มมาเห็นครับก็ปรากฏว่าได้ลูก5 ตัวอยู่ดอกแต่ว่าอีก3 ตัวหนึ่งคือสิบ่ยังครับคือสิมันตายแล้วก็จะเหลืออยู่สองตัว2 ตัวเนี่ยครับเพิ่งออกบ่ฮู้นะครับเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาออกตอนใดเนาะมันเป็นตู้เสื้อผ้าครับตู้เก็บเสื้อผ้าหรือตู้นี่เขาเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเขาก็จะออกประจำแหละมื้อนี้บ่มีไผอยู่บ้านบ่มีคนอยู่บ้านจะเขาออกตอนใดน่าจะเป็นตอนกลางวันก็มาเห็นประมาณสัก2 ทุ่มกว่าเมื่อกี้เสียงห้องแม่เขาก็มาแล้วนี่นั่งอยู่นี่แม่เขาบ่โดดขึ้นไปล่ะไปเบิ่งทีละลูกขึ้นไปเลยเหลือ2ตาย3ยังเก็บทองอยู่หรือเปล่ารุ่นพี่